Salmon Podcast มันสดอร่อยWorldwide Podcast โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียวยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Worldwide โลกทั้งใบให้วายอย่างเดียวจ้าเนยกลับมาแล้วจ้าแคมเปญสิ้นปีของเราเย้วันนี้แขกคนแรกใช่ประเดิมเลยกับปีนี้เขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาแขกคนแรกเขาคือแขกคนแรกของเราเป็นปีนี้สอนให้ฉันรู้ว่าปี2ต้องใช้คำว่าปี2คือทบทวนผ่าน3บทเรียนที่เขาได้เรียนรู้ในปีนี้บวกกับ1 New Year Resolution คือ1สิ่งที่เขาอยากทำในปีหน้าว่าเขาหวังใจหรือตั้งใจอยากจะทำอะไรให้ประสบความสำเร็จบ้างซึ่งเอาจริงๆอ่ะคนแรกของแคมเปญเนี้ยเนยเราลิสต์แขกกันมาน่าจะสักช่วงเดือนกันยาแต่คนเนี้ยไม่ได้อยู่ในลิสต์ของเราใช่คนเนี้ยมาแบบมามืดใช่อยู่ๆแล้วก็เฮ้ยพี่ตั้มคนนี้ไงไม่ได้ว่ะมันต้องมาคนนี้ไงเพราะว่าตอนที่เราลิสต์อะละครเขาก็ยังไม่ได้ออกฉายแต่พอออกฉายเสร็จปั๊บอะฝีไม้ลายมือศักยภาพความสามารถเขามันถ้าเราไม่เอาเขามาเขาอาจจะมาฆ่าเราได้เรียกว่าสาบไม่เพราะว่าเขาเป็นนักฆ่าอย่าเขามาฆ่าเราต้องเอาเขามาก่อนแล้วที่สำคัญตอนนี้เขามาออก EP เราอะกับคู่ของเขาอะแตกแตนถล่มทลายอยากมีคนแปลซับอิงของคู่นี้มากเรากำลังพูดถึงผู้ชายในเรื่องนี้ที่พูดน้อยที่สุดแต่การแสดงของเขาไม่น้อยเลยเขาแบบใส่ตรงใส่ตาไงใช่จนได้รับฉายาฉันตลกมากซีนน้อยร้อยเมียว่ะร้อยเขารู้ตัวไหมเนี่ยรู้ยังไงเขาต้องรู้เพราะเขาท่อง Twitter เก่งเราขอยินดีต้อนรับนักแสดงหนุ่มผู้มาประเดิมแคมเปญปีนี้สอนให้ฉันรู้ว่าปี2ของเราอาจิวจากเรื่องคุณชายแจมรัชตาเย้สวัสดีครับสวัสดีค่ะโลกทั้งใบให้เทียนคนเดียวเอาเลยเริ่มก็เอาเลยไม่เราอยากเปิดเป็นรายการเราบ้างไงสำหรับปีนี้ของแจมพี่อยากให้แจมรีแคปหน่อยว่าภาพรวมในชีวิตและการทำงานในปีนี้ของแจมเป็นไงบ้างโอ้ปีนี้แฮปปี้มากครับแฮปปี้มากแล้วก็สมบุกสมบันมากโอ้ใช้ข้อสมบุกสมบันเลยมากแฮปปี้มากๆเพราะว่าตอนต้นปีมาช่วงนั้นเป็นช่วงที่เริ่มถ่ายคุณชายครับเริ่มถ่ายคุณชายมาพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่างานเราอะที่เรารอมาตลอดว่าเนี่ยอยากเล่นสักทีบทพีเรียดแบบนี้บทจีนๆแบบนี้เราได้ถ่ายสักทีหลังจากนั้นก็หนักหน่วงครับโดนอัดโดนนวดจากพี่ฟิล์มจากผู้กำกับจากทีมงานทุกคนถือว่าได้ประสบการณ์เยอะมากครับมาทั้งปีคือผมใช้ชีวิตอยู่อย่างเงี้ยจนถึงเดือนสิงหาครับเราถ่ายกันยาวมากเดี๋ยวก่อนนะจากมกราคือมกราถึงสิง8เดือนเกือบปีจริงใช่ครับแต่ว่าเขาเปิดกล้องช่วงนั้นก็คือพี่โมยังอยู่ยังมีชีวิตอยู่ก็เปิดกล้องมาก่อนประมาณ2เดือนแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีคิวผมเพราะผมถ่ายเวลากรรมเทพนั่นแหละหลังจากนั้นก็ถ่ายมาเรื่อยๆแล้วก็มีเวลากรรมเทพก็ออนแอร์มาด้วยอย่างเงี้ยครับแฮปปี้เพราะกระแสตอบรับดีมากเพราะว่าเป็นละครเรื่องแรกของผมครับผมก็รู้สึกว่าเราเต็มที่เราสนุกกับการเล่นละครจังเลยมีไฟไปใส่กับคุณชายต่อเลยครับคราวนี้ตอนนั้นคือความสมบุกสมบันที่ผมบอกคือคิวมันชนกันครับ2เรื่องคือผมชนกันจันทร์อังคารพุธก็เลยหนักหน่วงหน่อยจนยาวมาจนถึงคุณชายออนกระแสตอบรับดีมากดีแบบคาดไม่ถึงไม่เคยนึกว่าตัวเองจะเป็นไวรัลใน TikTok ในแพลตฟอร์มต่างๆเยอะมากๆเนี่ยครับแต่ว่าตอนที่แจมเนาะต้องพี่ชาวแล้วขี่กันในการทำงาน2เรื่องเนาะมันควบตอนนั้นบาลานซ์ชีวิตเราเป็นยังไงบ้างดีหรือพังหรือยังไงดีครับดีขึ้นครับเพราะว่าพอเราจบเวลากรรมเทพไปช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบยังไม่จบเกือบจะจบแล้วคุณชายก็กำลังถ่ายช่วงต้นๆมันก็เลยเหลื่อมๆกันนะครับมันยังไม่เป๋ยังไม่เป๋ไปรวมกันแต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องเล่นตัวละครจิวเนี่ยเป็นเหมือนสรุปเพราะว่าเราแยกคาแรคเตอร์ด้วยว่าประสบการณ์ผมก็ยังไม่เยอะไงครับทางพี่บอยทางพี่ป้อนแล้วก็ทางพี่หวอนะครับก็ช่วยกันหาว่าจะทำยังไงดีพี่ป้อนก็บอกว่าแจมลองไปดูดิในที่เขาอยู่กันแบบ
ลำบากเงี้ยเราจะได้เห็นภาพในตอกที่มันลำบากว่าเขาอยู่กันยังไงจะได้เห็นภาพกว้างๆพี่บอยก็บอกผมยังไม่เห็นลงนักฆ่าในตัวคุณผมยังเห็นคุณเล่นเป็นสลุดอยู่เลยก็เลยทำยังไงดีก็เลยต้องหาอะไรมาสร้างคาแรคเตอร์ตัวเองวิธีการสร้างคาแรคเตอร์ของผมคือฟังเพลงครับที่มาจากซีรีส์เพราะผมทำคาแรคเตอร์มาจากซีรีส์ด้วยเวลากลับประเทศอันเนี้ยเราก็จะไปดูซีรีส์เรื่องนึงคุณชายเราก็จะไปดูซีรีส์เรื่องนึงอุ๊ยอยากรู้เลยอ่ะบอกได้ไหมอ่ะเวลากลับประเทศคือซีรีส์อะไรเวลากลับประเทศตอนนั้นผมไปดูอันนึงคือวินเซนโซครับคือจุงกิเขาเป็นแบบว่าเนียบอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะไปดูความที่แบบเป็นความเนียบของเขาแล้วเราจะจำบุคลิกอะไรของเขาที่เรามาปรับใช้กับตัวละครได้ครับอย่างคุณชายเราไปดูคิวอิดอย่างที่ผมเคยบอกไปคิวอิดนี่โอ้โหแบบเกือบตรงเลยครับเพราะว่านอกจากว่าพาร์ทของคุณชายเป็นอดีตแล้วก็คิวอิดเป็นโมเดิร์นใช่ครับมันจะต่างกันแค่ตรงนี้ตรงอื่นมันจะคล้ายๆกันเป็นนักฆ่าเหมือนกันนางเอกมาชอบมาตามจีบแล้วเราก็พยายามไม่ให้เขาเข้ามาเรามีน้องต้องดูแลไอคิวอิดก็มีน้องต้องดูแลอย่างเงี้ยคือมันคล้ายๆกันแล้วมันดูง่ายเราก็ไปเก็บมาว่าอ๋อนักฆ่ามันต้องแบบนี้สายตามันต้องโฮแบบนึงความรู้สึกข้างในอีกแบบนึงเขาเป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดอะครับคล้ายๆกันเลยไม่ค่อยพูดแต่กล้องจะแค่เนี้ยโฟกัสแค่ที่หน้าโฟกัสอยู่แค่นี้โครงหน้าของเราใช่ครับเวลาเขามองอะไรทั้งกล้องจะอยู่อย่างเงี้ยแค่นั้นเองเราก็ไปดูจนเราโอเคลองมาประกอบเป็นตัวจิวดีกว่าแล้วก็ทิ้งสลุดออกไปแล้วก็นั่งวาดรูปวาดรูปว่าเราฆ่าใครไปบ้างครับแล้วผมก็เปิด1 ชั่วโมงเนี่ยผมจะใช้เวลาอยู่กับอย่างเงี้ยแล้วก็เอากรรไกรขาเดียวไปซื้อมามันก็เป็นกรรไกร2 อันแหละแล้วก็มาดึงออกก็เป็นขาเดียวแล้วก็มานั่งเล่นนั่งหมุนนั่งจับจนตัวเองชินแล้วไม่กลัวกับคมมันอย่างเงี้ยครับมันพลาดบ้างไหมอ่ะมีครับมีหลุดมือแต่มันไม่โดนตัวเองมันก็ไปโดนอย่างอื่นกระจกอะไรโดนอย่างอื่นโดนคนอื่นไม่โดนมือโดนขาอะไรอย่างเงี้ยซ้อมอยู่บนห้องปลอดภัยกับคนอื่นแล้วคิดว่าโลกที่เราจำลองแล้วกันเนาะจำลองความเป็นนักฆ่าของตัวของจิวเองอะแจมคิดว่ามันสมบูรณ์ 100% ในแบบที่จิวพอใจยังอะครับโลกนักฆ่าของผมหรอผมรู้สึกว่ายังมีบางจุดที่ผมอยากใส่เข้าไปอยู่ครับพวกดีเทลการเล่นกับอาวุธอย่างเงี้ยมันจะมีแบบการควงคืออันนี้ผมก็ซ้อมไว้แต่ว่าพอถ่ายจริงๆก็มันก็ต้องตัดอะไรออกไปบ้างนะครับแต่มีอีกส่วนหนึ่งที่พี่อะสงสัยมากเว้ยตอนที่สัมภาษณ์กับโวกเนาะที่บอกว่าพี่หวอเองสอนถึงการเป็นนักฆ่าคือการถึงขั้นปิดปากเหยื่อใช่ครับคืองงมากว่าเขาสอนถึงขั้นนั้นเลยเหรอเอาจริงๆมันไม่ใช่แค่การกำกับแล้วอะแต่มันคือการทริคสอนวิธีการแบบจัดการกับคนแล้วอะคือด้วยความว่าเรามองภาพกันคนละแบบนะครับคือทางผู้กำกับเขาจะมองภาพอีกแบบนึงนักแสดงมองภาพอีกแบบนึงแล้วตีความไปอีกแบบนึงแล้วพอมันไม่ตรงกันมันก็เลยต้องปรับจูนมาว่าโอเคเราอยากได้ภาพแบบนี้นะด้วยมุมกล้องด้วยอะไรที่มันบังคับอย่างงี้ครับผมอาจจะแบบเดินเข้าไปถ้าสมมุติตัวผมเป็นนักฆ่าผมเดินเข้าไปผมแทงเลยผมไม่ปิดปากเพราะยังไงก็เชือดคอมันพูดไม่ได้อยู่แล้วในความคิดของผมแต่พี่บออยากให้วิ่งเข้าไปปิดปากแล้วแทงเบาๆแล้วก็ค่อยปล่อยมันลงตายคือมันจะคนละแบบกันซาดิสเนาะคิดภาพตามแล้วกลัวคนละแบบครับแต่ว่าถามว่ามันแล้วแต่สไตล์นักฆ่าเนาะอย่างที่ผมไปดูแบบประวัติคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรนะฆาตกรโรคจิตครับฆาตกรต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่ใช่โรคจิตก็ได้เขาก็จะมีวิธีการฆ่าคนละแบบคือเขาคิดกันคนละมุมมองคนเราก็เหมือนกันผมว่าผู้กำกับนักแสดงก็ต้องมาจูนกันว่าแบบจะเอาแบบไหนคือสอนไปถึงดีเทลแล้วโอ้พี่หมอสอนอะไรเยอะมากครับเยอะมากๆแม้กระทั่งแบบบางครั้งเราไม่รอบคอบพอแบบสมมุติว่าเราเปิดประตูอย่างเงี้ยถ้าเป็นผมนะผมก็จะวิ่งเข้าไปเลยผมก็จะไม่แบบมาห่วงปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเวลามาสืบได้บอกเฮ้ยไม่มันต้องปิดประตูก่อนเดี๋ยวคนมาเห็นมึงจะทำยังไงเนี่ยอย่างดีเทลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องมาเติมกันเข้าไปแล้วที่ผ่านมาในแบบทั้งหมดทั้งมวลอันนี้รีวิวมาแล้วถ้าให้คะแนนการทำงานของตัวเองในปีที่ผ่านมาพี่แจมอยากให้แบบแล้วแต่เลยให้เป็นดาวก็ได้เต็ม5 ดวงหรือแบบให้คะแนนก็ได้เต็ม10อะไรเงี้ยแล้วแต่คิดว่าพี่แจมให้เท่าไหร่4 เต็ม 5แล้วกันครับ1ไปไหน
1มันคือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับที่แบบว่าไม่เล็กน้อยหรอกก็ใหญ่อยู่นะมันคือการใช้ชีวิตในกองถ่ายคือรายละเอียดตัวละครที่เรายังไม่รอบคอบพอด้วยประสบการณ์ด้วยความรู้ของเราที่มันยังไม่กว้างขนาดนั้นอย่างเงี้ยครับใช่ก็มีไอ้1เนี้ยก็มีพี่ๆเขาช่วยเติมเต็มให้เยอะไปหมดพี่ฟิล์มพี่บอยพี่ป้อนพี่หนุ่ยพี่หวออะไรเงี้ยต่างๆทีมงานทุกคนช่วยกันเข้ามาหมดเลยก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยน่าจะเป็น1บทเรียนก็คือเรื่องของคุณชายเนี่ยการแสดงในเรื่องของคุณชายที่เป็นอาจิวเนี่ยมันได้ให้บทเรียนหรือมันตัวแจมเองได้เรียนรู้อะไรกับการแสดงในเรื่องนี้บ้างอะครับโอ้ก็อย่างที่บอกเลยครับหลักๆคือการทำงานกับคนอื่นครับการทำงานกับคนอื่นด้วยกองถ่ายที่มันเป็นฟอร์มยักษ์อ่ะมันใหญ่มากแล้วคนมันจะเยอะครับพอมันเยอะเนี่ยด้วยความว่าเราเป็นนักแสดงช่องเราเป็นเจ้าบ้านเขาจะใช้คำนี้ว่าเป็นเจ้าบ้านดังนั้นเนี่ยทุกคนเข้ามาเราควรจะโอเพนแล้วเป็นเจ้าบ้านมากที่สุดหาน้ำไม่กินไหมพี่กินข้าวหรือยังพี่เป็นไงบ้างทำอะไรมาแต่ก่อนผมจะเป็นแบบสวัสดีครับแล้วก็นั่งก็คือจบปิดบทสนทนาทันทีพูดน้อยใช่ครับเป็นคนพูดน้อยไม่ค่อยเข้าสังคมตอนช่วงที่ถ่ายคุณชายอยู่อ่ะผมไม่ได้แบบโฟกัสเรื่องนี้เลยเพราะว่าก็อยู่กับตัวเองเราไม่รู้ไงเราเลยอยู่กับตัวเองแต่พอเราได้รับฟีดแบ็กอะไรกลับมามันก็กลายเป็นว่าเราเหมือนส่องกระจกตัวเองมันช่วยพัฒนาเราขึ้นไปเรื่อยๆผมคิดว่ามันดีมันมีความสุขดีมันเหมือนเราเปลี่ยนไปเลยว่าเรากล้าทำมากขึ้นเรากล้าที่จะพูดเรากล้าที่จะทำอะไรที่เราไม่กล้าทำแต่ก่อนไงครับเวลาขึ้นรถเล่นคุณชายเสร็จแต่ก่อนนะถ่ายคุณชายเสร็จผมต้องเปิดเพลงแล้วก็ฟังพอดแคสต์จำไม่ได้ว่าช่องอะไรละเกี่ยวกับการเคลียร์สมองครับเคลียร์ออกจากคาแรคเตอร์แล้วกลับมาอยู่กับโลกปัจจุบันเพราะมันเครียดมากการอยู่ร่วมกับคนอื่นเนาะแล้วก็เรื่องของความท้าทายเป็น challenge ของเขาเองด้วยที่เขาอาจจะต้องจัดการหรือเขาอาจจะต้องแบบต่อกรแล้วพี่แค่อยากรู้ว่าแล้วพอเราผ่านมาเนาะพี่รู้สึกว่าไทม์ไลน์ของแจมมันคือ3เรื่องรักนะขอรับเนาะ64เวลากรรมเทพ65คุณชาย65แจมคิดว่าอะไรมันยังเป็นสิ่งที่ยังยากอยู่สำหรับแจมในเรื่องของการแสดงของตัวเองหลายคนอาจจะบอกว่าการสร้างโฟกัสหลายคนอาจจะบอกว่าสมาธิแต่พี่แค่รู้สึกว่าตัวของจิวหรือตัวของสลุดอ่ะมันใช้โฟกัสหรือมันใช้สมาธิมากประมาณนึงพี่เลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ยากสำหรับแจมหรือเปล่าหรือขอเดาว่าแบบการหลุดจากคาแรคเตอร์หรือเปล่าเพราะว่าพี่แจมดูแบบสร้างโลกมาอีกใบนึงอ่ะอย่างที่บอกอ่ะใช่ครับอันนี้เป็นใช่ถ้าจะคิดในมุมอย่างนั้นผมก็ว่าเท่าที่ผมคิดเมื่อกี้นะเรื่องสติหนึ่งมันอยู่ที่สติกับสมาธิจริงๆครับเราอาจจะสมาธิยังไม่นิ่งมันก็เลยหลุดคาแรคเตอร์ครับตรงนี้แหละที่ผมว่าผมยังรู้สึกว่าต้องแก้ต้องแก้ส่วนนี้อยู่ก็มีนะครับผมก็พยายามหาอะไรต่างๆทำแบบบางครั้งเราก็เอาเกมมาเล่นอันนี้แบบเป็นวิธีของผมนะผมเอาเกมมาเล่นแล้วโฟกัสอยู่กับมันลองดูซิว่าอยู่กับเนี้ยมันจะเป็นยังไงอ่านหนังสือผมอ่านแล้วง่วงถ้ามีเรื่องที่ชอบหรือเรื่องที่สนใจจริงๆก็อ่านได้มันก็ช่วยฝึกสมาธิขึ้นไปเคยนั่งสมาธิด้วยนั่งสมาธิก่อนลงไปที่กองเนี่ยครับอยู่ที่บนรถผมก็นั่งไปมันก็ช่วยได้แต่รู้สึกว่ามันยังทางทำให้เรานิ่งไม่พอผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผมก็ยังค้นหาก็ยังลองอยู่ก็ลองไปถามว่าในสมาธิมันก็ถ้าเต็ม100อย่างเงี้ยผมก็ให้ประมาณ75-80ก็เยอะนะก็เยอะนะมันจะมีแค่บางส่วนพี่สมมุติว่าเราเล่นไปอย่างเงี้ยมันจะเริ่มแบบอะไรประมาณนึงหายแล้วดึงกลับมาแต่ความต้องการมันก็ยังอยู่มันจะมีตรงนี้อีกครับแล้วก็ถ้าเป็นเรื่องที่พลาดอีกเรื่องนึงหรอที่ยังทำไม่ดีจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับนี่แหละเรื่องการเข้าสังคมอะไรพวกนี้ครับที่รู้สึกว่าหงุดหงิดตัวเองเลยนะพอย้อนกลับไปแล้วมันทำไมเราเป็นคนแบบนั้นวะทำไมเราเป็นคนแบบนี้ทำไมเราถึงไม่คิดได้ตั้งแต่ตอนนั้นตอนที่เราคุยกับแจมขนาดเนี้ยเรารู้สึกว่าคุณไม่ได้เป็นคนเข้าถึงยากนะใช่แต่ก่อนครับแต่ก่อนมันไม่ใช่แบบนี้พี่เหรอแต่ก่อนมันจะอาจแบบว่าถ้าสมมุติว่าอยากคุยก็จะเดินเข้าไปคุยถ้าผมไม่อยากคุยผมก็เดินหนีเลยแต่เดี๋ยวนี้คือไม่อยากคุยก็จะพยายามว่าเฮ้ยเราต้องเรียนรู้ก็คือต้องชวนคุยแหละเราต้องชวนคุยเราต้องชวนคุยเราต้องชวนคุยด้วยอาชีพของเราด้วยเราก็โตขึ้นด้วยเราก็อยากเรียนรู้ชีวิตของคนอื่นว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงพี่แบบพี่รู้สึกยังไงเวลาพี่ทำอาชีพนี้เราก็ถามแค่ถามมัน
แค่ให้อ่ะแค่ให้เขาพูดอ่ะ ครับ มันก็รู้สึกว่าเขาก็อยากพูดอยากระบายในส่วนของเขาเนี่ยแล้วเราก็ฟังเขาให้เยอะขึ้นแต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยฟังครับใช่แต่ว่าถ้าถามเรา2คนที่มาเจอพี่แจมตอนนี้แล้วอ่ะคือไม่ได้ดูว่าแบบเข้าถึงยากขนาดนั้นหรือว่าเป็นคนแบบหนูไม่ได้ดูว่าพี่แจมเป็นคนเงียบๆก็ดูเป็นคนอัธยาศัยดีปกติอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่เราไม่ได้เจอเขาแบบก่อนหน้านั้นเรียนรู้เป็นสเต็ปเป็นขั้นเป็นตอนไปโอเคนี่คือบทเรียนแรกในเรื่องของการแสดงของแจมกับอย่างที่2คือพี่ว่าน่าจะเป็นบทเรียนสำคัญเลยคือเรื่องของโอกาสเรื่องของโอกาสหลายอย่างมากอย่างเช่นมันมีอันนึงที่พี่ไปดูสัมภาษณ์ของแจมในวันบันเทิงเห็นบอกว่าที่บ้านเป็นข้าราชการหมดเลยใช่ครับมันเป็นคนละขั้วกับสิ่งที่แจมกำลังเป็นอยู่ตอนเนี้ยคือการเป็นนักแสดงพี่ก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราเห็นครอบครัวทำเนาะประกอบสมมาอาชีพตรงเนี้ยจากอยู่ดีๆแบบเราอาจจะต้องไปสอบตำรวจเราอาจจะเป็นแบบข้าราชการครูหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราเข้ามาในวงการเนี้ยตัวของครอบครัวเองเขาสนับสนุนหรือเขาเห็นด้วยกับตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอะครับเขาไม่ได้เรียกว่าไม่สนับสนุนแต่เขาอยากให้ไปในทางแบบทางที่เขาอยากให้เป็นมากกว่าแต่เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับไม่ได้ปิดกั้นว่าไม่อยู่ไม่ให้อยู่เป็นไม่ให้มาเป็นนักแสดงไม่ให้มาเป็นดาราอาชีพมันไม่มั่นคงตอนนี้เรากลายเป็นแบบว่าเราต้องอธิบายแล้วก็เปิดโลกให้ครอบครัวฟังว่าจริงๆมันมีอะไรดีๆอีกเยอะเลยนะแล้วเขาก็ดีใจนะเพราะเขาเห็นผลงานน่ะตอนแรกนี่สารภาพเลยว่าตอนที่เล่นเป็นคือเรื่องคุณชายมันเป็นชายรักชายนะครับแล้วอย่างย่าอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่กล้าเล่าให้ฟังว่าแม่จำเล่นแบบนางเอกเป็นพี่ฟิล์มนะอย่างเงี้ยก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังไม่กล้าเล่าให้พ่อฟังเข้าใจเลยเข้าใจเลยแบบคนที่เป็น LGBTQ ไงครับว่ารู้สึกยังไงในการเข้าเรารู้สึกมาแล้วเรารู้สึกมาแล้วก็สุดท้ายก็บอกให้ย่าฟังนี่แหละว่าแม่มันเป็นความรักมันคือความรักของคน2คนแล้วเวลาเล่นน่ะเราก็เล่นแค่ความรักมันคือความรักมันคือความอยากดูแลความอยากอยู่ด้วยแค่นั้นครับเราดูแค่นั้นเองมันไม่ได้แบบถึงเขาจูบกันมันก็คือความรักก็เหมือนผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันปกติครับเขาก็เข้าใจพอเขาเข้าใจเขาก็เปิดเลยเขาดูเขาสนุกแบบเขาชอบไปเลยไงครับหนูไม่ได้คิดว่าพี่แจนจะมีความแบบจะบอกกับที่บ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่เคยบอกใครจริงหรอใช่ไม่ได้บอกใครนี่ย่าก็ไม่รู้ว่าผมลังเลว่าจะบอกย่ายังไงดีจริงหรอโอ้ยหนูว่าตอนแรกที่พี่แจมจะต้องเลือกเดินไปบอกก่อนที่ผลงานมันจะออกอ่ะมันจะยากเสมอแหละแต่ถ้าผลงานมันออกมาแล้วที่บ้านได้ดูอ่ะเขาจะแบบซอฟลงหรือเปล่าหมายถึงว่าใช่เขาจะแบบดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาชอบแล้วเขาจะเป็นคนไม่ค่อยพูดที่บ้านก็ไม่ค่อยพูดที่บ้านก็จะแบบไม่ได้คอมเมนต์อะไรเราก็จะถามว่าแม่ดีไหมอยากบอกดีแต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือคุณย่าน่าจะเป็นมาตรวัดหรือมาตรฐานในการคอมเมนต์งานของคนสมัยก่อนแจมรัชตะเลยเขาคือคนสมัยก่อนที่เสพละครมาตั้งแต่รุ่นที่เราเด็กๆที่เรายังไม่เกิดอ่ะเขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของละครมาหมดเล่นแบบไหนแบบคนนั้นคนนี้เขาจะพูดครับเขาจะบอกไม่ดีคือไม่ดีแม่ไม่ชอบอ่ะตอนนั้นบวมไปแจมเล่นแล้วมันดูแข็งไปแม่ว่ามันก็ยังไม่โอเคเขาจะพูดอย่างนี้เลยครับตรงอยู่นะตอนไหนบอกว่าดีก็ดีนะคอมเมนเตอร์แจมอาจจะเป็นคนชอบคนที่คอมเมนต์แบบตรงๆครับแบบไม่ได้อ้อมค้อมก็คือรู้สึกแบบไหนก็บอกแบบนั้นเลยใช่ครับเราพี่รู้สึกว่ามันเป็นแบบนั้นมากกว่าอยากรู้ว่าตอนที่แบบพี่แจมได้ดูเขาเรียกอะไรดูละครพร้อมกับที่บ้านสดๆเลยป่ะคะจะมีผมอยู่บ้านกับคุณอาครับที่กรุงเทพคุณอา2 ท่านแล้วก็ย่าก็อยู่ที่บ้านตอนแรกอ่ะตอน EP 1อ่ะครับก็โทรไปหาเลยแม่เปิดทีวีตอนนี้ทีวีพังแล้วเพิ่งซื้อให้ใหม่พังตอนจะออนพอดีพังตอนแบบต้องรีบซื้อแล้วส่งไปเพื่อให้ย่าดูเพราะย่าดูย้อนหลังไม่เป็นด้วยความคนแก่เนาะเขาก็แบบไม่รู้จะมาเปิดโทรศัพท์อะไรยังไงเขาก็ต้องดูผ่านดูสดเขายังไม่สามารถเข้าแอปวันดีได้คล่องต้องใช้คำนี้นี่เป็นไงขายของใช่ช่วยกันแต่แอปวันดีก็กดเข้าไปคลิกเดียวแล้วก็เข้าไปที่ดูทีวีสดก็แค่นั้นครับเป็นไงดูย้อนหลังก็ดูได้เลยนี่คือขายให้สุดริมที่ประตูเลยนะพี่ข้างนอกยิ้มหมดเลยนะตอนนี้ยิ้มหวานเลยดูพร้อมๆกันครับเพราะว่าที่บ้านก็ดูสดกันหมดแต่มีอยู่ EP นึงผมเดินเข้าไปในบ้านละครผมออนแล้วนะผมก็ดูในโทรศัพท์ใช่ป่ะผมก็ดูเดินเข้าไปลงรถปั๊บที่บ้านเปิดวอลเล่อ้าว
ผิดรายการ ช็อตฟิลอยู่นะ ที่บ้านแบบวันเล่ เออ เฮ้ยถามเอ้าไม่ดูคุณชายเหรอ เออ เดี๋ยวใครดูย้อนหลังก็ได้ มันดูง่ายไงเอาอีกแล้วอ้วนค่ะ ต้องเชียร์ก่อนต้องเชียร์วันเล่ก่อน เชียร์วันเล่ตอนนั้นแบบ ไม่ที่ถาม ใช่ ที่ถามเพราะว่าอยากรู้ว่า เวลามันมีช็อตเข้าพระเข้านางแล้วถ้าเราต้องดูกับที่บ้าน ไม่กล้าดูเขิน เห็นไหมเนี่ยกำลังจะถามว่าพี่แจมเขินไห ผม มเขินแม้กระทั่งแบบตอนเวลากรรมเทพที่เมคเลิฟกันบนเตียงอ่ะผมยังไม่กล้าคุยกับย่าเลยผมไม่กล้าบอกซ้ำว่ามีฉากแบบนั้นนี่จูบกับพี่ฟิล์มผมยังไม่รู้เลยผมยังไม่ย่ายังไม่รู้เลยนะ จริงเหรอ ใช่ครับ ไม่แต่เขาก็ต้องเห็นแล้วแล้วเขาพูดไหม เขาไม่พูดถึงเขาไม่พูดถึง เข้าใจได้ ก็ว่าอยู่ว่าแบบ แต่เขาก็จะมาแบบด้วยน้ำเสียงว่าดีนะอันนี้สนุกนะอะไรอย่างเงี้ย พูดภาพรวมพูดภาพรวมโอเคอีกสิ่งหนึ่งที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่พี่อยากถามมากเลยน้องเนยคือแจมไปออกวันบันเทิงทอล์กแล้วบอกว่าตอนออกรู้ไหมใครโสดอ่ะมันคืออยากให้ผู้ใหญ่เห็นว่าก็มีผู้ชายที่ชื่อแจมรัชตะอยู่ด้วยเหมือนกันแล้วสิ่งสำคัญหนึ่งอ่ะมันมีโค้ดคำหนึ่งคือแจมบอกว่ามันเป็นดวงหรือโชคสำหรับแจมเลยที่ผู้ใหญ่มองเห็นพี่เลยอยากถามว่าแจมเชื่อในเรื่องดวงหรือเรื่องโชคมากน้อยแค่ไหนอะครับผมเชื่อครับผมว่าทุกอย่างมันมีเหตุผลที่ทำให้เรามาเจอกันเราอาจจะผมเชื่อในบาปบุญในอะไรทุกอย่างครับในศาสนาพุทธของเรานะก็เชื่อว่าทุกอย่างมันมีเหตุแล้วมีผลมันถึงเกิดขึ้นมาครับวันที่ไปวันนั้นก็มันเหมือนทางมันตันเหมือนกันนะพี่วันที่ผมไปรู้ไหมใครโสดอ่ะถ่ายโฆษณาไปจนแบบว่ามันก็ตันแล้วจนลูกค้าเขาก็ไปเลือกคนอื่นไปแคสนี่ก็ไม่ได้ก็ได้แต่ตัวเล็กๆคือค่าใช้จ่ายเราก็เยอะขึ้นด้วยเราโตขึ้นเราก็คิดไปแล้วในอนาคตอายุ30เราจะทำอะไรเราจะมีเงินเก็บในบัญชีเท่าไหร่อ่ะเราทำอยู่แบบนี้มันไม่ถึงแน่แล้วย่าเขาก็ห่วงเราอยู่อยากให้เราสำเร็จสักทีอย่างเงี้ยครับก็ทั้งสอบครูไปด้วยอะไรไปด้วยจนมีพี่โมเดลลิ่งคนหนึ่งเขาติดต่อมาว่าแจมมาออดิชั่นรู้ไหมใครโสดหน่อยซึ่งรายการรู้ไหมใครโสดผมเคยส่งโปรไฟล์ของผมไปตอนประมาณเข้ามากรุงเทพแรกๆเพราะอยากไปแล้วตอนนั้นก็มีแฟนอยู่ก็เคลียร์กับแฟนว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเป็นหนุ่มแบบมีเจ้าของนะแต่ไม่เปิดอะไรนะอย่างเงี้ยเพราะว่าช่วงนั้นเราก็เด็กเนาะเราก็แบบจะเป็นความคิดแบบอย่างนี้แหละครับพอผ่านมา2 ปีหลังจากที่อกหักไปหนักหน่วงโอเคพร้อมแล้วในรายการอย่างวันนั้นผมก็เขาสวยก็เลือกผมนะถ้าวันนั้นเราไปกันต่อได้ก็โอเคเราไม่ได้ติดอะไรเพราะเราพร้อมแล้วเราก็เชื่อว่าเขาพร้อมแล้วนะครับแต่ความสัมพันธ์มันก็ลึกซึ้งเนาะมันอะไรหลายอย่างเข้าใจครับแล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันไปครับก็ถือว่าไปก็ได้เพื่อนได้รู้จักคนแล้วก็ในใจลึกๆก็อยากให้มีคนมองเห็นอยากรู้จักช่องวันครับผมอยากรู้จักพี่บอยน่าสนใจซึ่งก็สำลิดผลแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะถามอีกอันนี้เป็นคำถาม what if ถ้าสมมุติแล้วถ้าสมมุติวันนั้นอะไปแล้วอะเก้วอะใช้ศัพท์กระเทยมากตูบแบบเก้วผู้ใหญ่ไม่ได้เห็นเราหรือมันไม่ได้ถูกพูดถึงในวงกว้างแบบเพราะว่าตอนที่แจมออกเนาะตอนรู้ไหมใครโสดอะมันถูกพูดถึงไปในวงกว้างมีกระแสจากคนดูเลยแล้วก็ตามแต่ถ้าสมมติว่าวันนั้นคือแบบมันมีคนอื่นที่อาจจะชายกว่าเราหรืออะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราจะเป็นยังไงต่ออะผมรู้สึกผมก็มั่นใจในตัวเองในตอนนั้นแหละครับว่ารู้สึกว่าเราก็เต็มที่แล้วเราเลือกที่จะไปแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงเขาจะเลือกเราหรือไม่เลือกก็ไม่เป็นไรครับแต่ขอให้รู้ว่าในโลกนี้มันมีคนชื่อแจ๊บแล้วจะตายแล้วครับแค่ไปยืนหน้ากล้องอ่ะแค่นั้นเองพี่คือมันเราโหยหามากตอนที่เราเป็นเอ็กซ์ตร้าแล้วเรายืนหันหลังแล้วกล้องไม่ได้รับหน้าเราเลยเราอยากแบบไปรายการอย่างน้อยก็เห็นหน้าเต็มๆหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอได้ไปจริงถึงมันจะเฟลไปมันก็ไม่เห็นเป็นไรเขาไม่เลือกก็ไม่เป็นไรครับอย่างเงี้ยแค่นั้นเองมันมีอยู่แค่นี้เองครับเข้าใจแต่ชอบความมุ่งมั่นอ่ะใช่ขอแค่ให้กล้องได้รับหน้าเราอย่างเท่านั้นพอเต็มภาคภูมิจริงเข้าใจเพราะเราเคยเจอมาตอนเราเป็นเอ็กซ์ตร้ามันก็เห็นแป๊บเห็นผ่านไปผ่านมาบางทีก็เดินผ่านบ้างวุ้นทำให้เซตมันเต็มบางทีอ่ะใช่พี่อยากถามแจมมากเลยคือแจมเองอ่ะบอกว่าตอนที่ได้มาเข้าช่องวัน31เห็นที่เข้าไปคัดทีละ5 คนใช่ไหมเข้าไปคุยทีละ5 คนคิ
คิดไหมว่าตอนนั้นน่ะจะได้ถูกทาบทามหรือจะได้ถูกแบบเซ็นสัญญากับทางช่องอ่ะเพราะเอาจริงมันก็มีหลายคนที่แบบว่าเขาอาจจะเตรียมพร้อมมามากกว่าเรามีบุคลิกที่โอเคกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นคือมีความกังวลหรือมีความพะวงไหมพะวงแต่ก็คิดว่าเขาจะเลือกครับโอ้ยผมนั่งเป็นคนสุดท้ายผมเห็น4คนนั้นพูดมาหมดแล้วว่าพูดอะไรบ้างเรานั่งเก็บข้อมูลเราใส่เก็บข้อมูลเราก็เห็นเขาพูดมาแล้วคนนี้พูดมันดูดีเขาพี่เขารีแอคยังไงพี่บอยพี่ป้อนพี่หนุ่ยรีแอคยังไงไม่น่าโอเคมั้งโอเคเรามาเรื่องเราใช่ไหมเรารู้สึกว่าเรื่องเรามันก็เป็นเรื่องอะไรที่มันกลมกล่อมในชีวิตเรามากอ่ะแล้วเรารู้สึกว่าเขาน่าจะชอบชีวิตเราอ่ะผ่านร้อนผ่านหนาวมาประมาณนึงใช่ครับผมก็ถ่ายทอดแบบก็พูดไปให้เขาฟังเขาพูดมาอยู่ครับมีพี่บอยพูดมาว่าถ้าสมมุติว่าพี่มีละครให้2เรื่องแจมจะลาจากครูไหมลามาถ่ายละครไหมผมก็เลยบอกว่าผมลาออกเลยพี่แล้วพอสัมภาษณ์เสร็จทุกคนก็ออกไปรับโทรศัพท์ตอนเที่ยงคืนว่ายินดีด้วยครับคุณได้เซ็นสัญญากับช่องวันนั้นเลยรีแอคชั่นหลังจากยินดีด้วยครับคุณได้เซ็นสัญญากับช่องวันของพี่แจมคือคนนิ่งๆเนาะผมก็โหครับผมครับผมแล้วยังไงต่อครับแล้วผมสัญญายังไงครับเราก็ไม่รู้เราจะยังไงต่อนะพูดอะไรไม่ถูกวิ่งไปหาน้องเฮ้ยแบบพี่ได้แล้วเว้ยพี่แบบพี่ได้แล้วนั่นก็ดีใจด้วยไปกันใหญ่ครับแต่มันมีช่วงนึงน้องเนยที่เรียกว่าโอกาสมันอาจจะอับแสงไปหน่อยก็คือช่วงโควิดครับช่วงโควิดตอนนั้นดาวไหมเอาจริงๆต้องถามคำนี้ว่าดาวไหมตอนที่แบบเหมือนเราจะแบบเฮ้ยมันผลงานมันกำลังจะมาแล้วอ่ะมันกำลังจะแบบเรากำลังจะสร้างเนื้อสร้างตัวเองประมาณนึงแล้วอ่ะแล้วแบบนิดนึงครับนิดนึงแต่ผมก็จะมีมุมมองอีกมุมมองนึงของผมเนาะก็คือมันถือว่าเป็นช่วงที่ให้เราได้เตรียมตัวแล้วเรียนรู้ช่วงนั้นเราก็เก็บสิครับมีอะไรให้เก็บไปเรียนการแสดงเรียนอะไรเก็บไปก่อนเก็บประสบการณ์แล้วค่อยไปลงสนามจริงมันถือว่าเป็นช่วงทดลองของเราแล้วช่วงโควิดอ่ะมันมาบวกมันมาช่วงที่ถ่ายรักน่าขอรับอยู่ซึ่งเทปแรกๆก็ต้องยอมรับว่าเราก็ยังเล่นไม่ดีครับเราก็ไปย้อนดูว่ามันผิดตรงไหนมันต้องแก้บ้างถ้าสมมติเราถ่ายต่อไปเราอาจจะยังมั่นใจมากว่าตรงนี้เราเล่นดีแล้วครับผลงานต่อไปมันอาจจะออกมาไม่ดีก็ได้ก็ถือว่าได้เห็นข้อผิดพลาดตัวเองแล้วก็มาปรับแก้ในช่วงโควิดแล้วก็ช่วงนั้นก็ไปพักผ่อนด้วยครับถือว่าเป็นช่วงรีแลกซ์ชีวิตเรื่องหุ่นเรื่องอะไรก็ปล่อยไปก่อนในช่วงนั้นแต่ประเด็นคือพอผ่านรักน่าขอรับเนาะผ่านเวลากรรมเทพเนาะผ่านคุณชายจาก3เรื่องเนี้ยแจมคิดว่าพัฒนาการช่วงไหนที่แจมรู้สึกชอบที่สุดในตัวเองในเรื่องของการทำงานหรือการแสดงครับเวลากรรมเทพครับเวลากรรมเทพครับแต่เวลากรรมเทพนี่คุณซิงค์กับทางพี่หญิงเกือบจะแบบ 100% เลยนะโอ้โหนี่คือตอนแรกคือเรียกได้ว่าไม่คุยกันเลยครับไม่คุยกันเลยด้วยความว่าหญิงเขาก็เป็นรุ่นพี่เนาะแล้วเขาก็โตกว่าผมเขาเข้าวงการมาก่อนเราก็เป็นนักแสดงใหม่ในความคิดของเราในตอนนั้นน่ะเราก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้มันสนิทกับเขาดีแล้วก็จะกลัวว่าแบบเข้าไปคุยแล้วเขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่าอ่ะเขาจะรู้สึกว่าเราเป็นไปแตะผู้หญิงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยกับเขาแต่พอโดนเวิร์กช็อปไปเท่านั้นแหละครับโดย Executive Producer ของเราอย่างพี่บอยทะกลเกียรติก็โดนเป็นหนักหน่วงครับก็เลยต้องสร้างความสัมพันธ์ต้องคุยกันเยอะถึงเวลาแล้วตอนดึกๆสร้างคาแรคเตอร์ตัวสลุดเนี่ยสร้างยังไงให้เขาบอกว่ามันดูไม่รักกันทำยังไงดีทำยังไงดีจนนั่งส่อง IG ดึกผมก็นั่งส่องด้วยส่องด้วยที่เขาเป็นจิตวดีผมเป็นสลุดอย่างเงี้ยให้มันหามุมของเขาแล้วก็รักเขาได้แล้วพอไปเล่นแล้วมันก็โอเคโอ้ยโดนเอาจริงๆนะตั้งแต่ Executive Producer เนาะของพี่บอยเองหรือว่าตัวของฟิล์มเองนวดเยอะนะนวดจนน่วมเลยนะเอาจริงๆโอ้ยคุณชายก็อีกแบบนึงเลยครับแต่ว่าเชฟความเป็นเขามาได้จนถึงเก่งมากนะสตรองมากนะมันก็ยังมีความเป็นตัวเราหลงเหลืออะไรครับเพราะว่าเหมือนตัวเรายังอยู่เป็นเบสแต่ว่าเรามีอะไรที่เติมเต็มเข้ามาให้เราเลือกใช้ได้มากขึ้นเรามีลิ้นชักให้เปิดมากขึ้นเรามีประสบการณ์มากขึ้นถ้าผมได้เล่นละครอีสานผมอาจจะเอาmindset ตอนที่อยู่อีสานมาใช้ก็ได้น่าสนใจอยากเล่นไหมอยากเล่นละครอีสานอยากเล่นนะครับอยากเล่นแต่ที่ปูไว้ตอนนี้นะที่ผมคิดไว้ผมอยากเล่นเป็นแนวมาเฟียเลยครับ
หรอ มาเฟียแบบ แค่นักฆ่ายังไม่พอใจ ไม่มาเฟียส่วนมาเฟียเลยนักฆ่าส่วนนักฆ่ามาเฟีย แบบทรงอิทธิพลอย่างเงี้ยยิ่งใหญ่ หรออยู่ในแบบร้านผับบาร์คุมอะไรอย่างงี้ป่ะบ่อนอย่างเงี้ยครับไม่บ่อนก็ได้แบบได้หมดอ่ะสนามม้าสนามแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยคือผมชอบมีซีรีส์ Pinky Rider อันนั้นผมก็ชอบมากชอบคาแรคเตอร์เขามากโอ้ยคือมันไม่ใช่มาเฟียแบบเก่งจัดที่เดินออกไปต้องยิงปืนแม่นต้องอะไรแม่นแต่มันคือมนุษย์จริงๆที่เขาทำงานเป็นอาชีพแบบนั้นน่ะเป็นรูปแบบแบบเนี้ยใช่ครับเนี่ยที่อยากเล่นแล้วก็อีกแบบนึงคือเป็นพีเรียดจ๋าๆแบบที่ย้อนยุคลงไปอยุธยาอะไรอย่างงี้เลยนักรบแบบแนวพิศวาสอะไรประมาณนั้นปะรบกว่านั้นอีกครับโอ้ยสายโลหิตเหรอสมเด็จพระนเรศวรอะไรแบบนั้นใช่มั้ยประมาณนั้นเลยครับขี่ม้าแบบอะไรอยากเล่นแบบนั้นให้มันสุดๆสักทีนึงเงี้ยก็ยุคแบบนู่นน่ะก็เลยฝากพี่บอยตะกลเกียรติเนาะพิจารณาแจมรัชตะด้วยขอให้เขาโชว์หุ่นเยอะๆโอ้โหแรงตัวเขาโชว์แอบหยอดอันนี้รู้เลยสุดท้ายของบทเรียนที่2คือแจมคิดว่าคำว่าโอกาสมันสำคัญยังไงสำหรับแจมอะครับโอกาสมันสำคัญมากครับแต่เราต้องพร้อมถ้าเราไม่พร้อมโอกาสมันจะเข้ามากี่ครั้งสุดท้ายโอกาสนั้นมันก็หายไปครับเราต้องพร้อมเราต้องเตรียมพร้อมไว้ทุกๆอย่างที่จะเข้ามาหุ่นรูปร่างหน้าตา mindset แต่ก่อนเรามีครบมีหน้าตามีหุ่นแต่ mindset เราไม่ดีโอกาสบางโอกาสมันก็หายไปครับทั้งหุ่นเนาะแต่หุ่นพร้อมแล้วแหละอุ้ยแอบไปเห็นมาใช่ไหมครับหุ่นพร้อมแล้วแหละทัศนคติก็พร้อมแล้วเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเชฟความเป็นแจมได้แบบประมาณนึงอ่ะแล้วหวังว่าจะเห็นโอกาสต่อๆไปเรื่อยๆรู้เลยว่าอยากเห็นเขาเล่นพีเรียดค่ะรู้เลยมาเฟียไม่เท่าไหร่หรอกอยากดูพอดพีเรียดใช่ไหมครับใช่ไปดูแล้วนะขอรับไปดูหุ่นดูการแสดงเพราะว่ามาเฟียเนี่ยอย่างมากก็กระดุม3 เม็ดแบบแค่แบบเผยอกเผยผิวชอบนะผมชอบแบบนั้นเลยนะจริงเหรอชอบนะแต่ถ้าพีเรียดเนี่ยบอดี้หน้าอกเป็นหน้าอกโอเคเดี๋ยวอันนี้เราจะพักกันก่อนแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังเนี่ยเราจะมาพูดถึง TMI ของแจมนิดหน่อยมีเกมนิดหน่อยแล้วก็เป็นบทเรียนสุดท้ายน่าจะเป็นบทเรียนอื่นๆรวมถึง New Year Resolution ในปีหน้าว่าแจมอยากจะทำอะไรเนาะอย่ามาเจอกันในช่วงครึ่งหลังจ้าครับกลับมาในช่วงครึ่งหลังของ Worldwide จ้ะน้องเนยจริงๆเรามีทีมใจใดๆ TMI เนี้ยจะบอกว่าโปรดิวเซอร์เราอ่านก็ว้าวเนยอ่านก็ว้าวผมอ่านก็จะว้าวเหมือนกันไม่ว้าวพี่แจมไม่ว้าวแต่เราอยากรู้คือการศึกษาของคุณคือคณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาแขนงดนตรีในวงเล็บเอกกีตาร์ครับอะไรทำไมต้องกีตาร์มันหล่อครับจบเลยเล่นกีตาร์มันหล่อครับมันเดินออกไปจีบสาวหน้าเวทีได้นี่หลายคนที่เลือกเล่นกีตาร์ด้วยเหตุผลนี้เลยหนูได้ยินมาเยอะใช่เพราะว่าอยากแบบจีบสาวไงเล่นกีตาร์จีบสาวมือกลองอย่างเงี้ยเสียเปรียบเรามือกลองเท่นะมือกลองตีดีเท่แข็งแรงแต่เขาเดินออกมาไม่ได้เขาอยู่ข้างหลังไปโซโล่กีตาร์หน้าเวทีได้ผมร้องเพลงไปด้วยเล่นกีตาร์ไปด้วยก็ได้อันนี้คือจุดเริ่มต้นในการคิดจะเล่นกีตาร์เลยครับแล้วที่เลือกเรียนตรงนี้คือเพราะว่าเรารู้สึกว่ากีตาร์เราเล่นคนเดียวได้เราไม่ชอบเล่นเป็นวงเราเล่นกีตาร์คลาสสิกผมก็เลยเลือกเรียนกีตาร์คลาสสิกไปเลยแล้วทุกวันนี้ยังได้แบบหยิบจับมากีตาร์มีเอาขัดแล้วก็วางไว้ครับให้สะอาดเฉยๆนึกว่ามาเล่นไม่มีเวลามันน้อยลงก็ถ่ายละครแหละอยากเห็นเลยไม่แต่เดี๋ยวจะอ่านให้แฟนๆฟังมีเพลงนึงอยากร้องให้ฟังอยู่พอแง้มได้ไหมหรือไม่ได้เพลงพี่ไอซ์แหละครับโอ้ยโอเคเพลงละครว่ากันไปโอเคแจมน่าจะผ่านงานในวงการมาหลากหลายรูปแบบหลากหลายใจนายแบบก็เป็นมาแล้วถ่ายโฆษณาก็เป็นมาแล้วนักแสดงก็เป็นมาแล้วถ้าสมมติว่าให้เลือกได้อย่างเดียวที่เรารู้สึกว่าชื่นชอบโปรดปรานที่สุดคิดว่าสิ่งนั้นคือนักแสดงครับหรอทำไมพอเราได้ลองทำหลายๆอย่างหลายๆอย่างมาแล้วครับเรารู้สึกว่านักแสดง
มันได้เรียนรู้ชีวิต ครับ มันได้รู้ชีวิตคนอื่นบางครั้งอะครับการที่เราเรียนรู้ชีวิตคนอื่นมันเอามาใช้ในชีวิตของเราได้ด้วยอะเราเล่นเป็นตัวละครบางอย่างในตัวละครมันเอามาปรับใช้กับตัวเราได้ด้วยครับบางอย่างในตัวละครที่เราเห็นว่ามันเป็นข้อผิดพลาดเราก็ได้เรียนรู้แล้วไงเราเห็นแล้วว่าบทเรียนมันเป็นแบบนี้ยิ่งละครสมัยนี้ครับมันคือละครที่สะท้อนสังคมเราจะเห็นบางแง่มุมที่เราไม่คิดว่าเฮ้ยมันทำกันขนาดนี้เลยเหรอมันมีคนที่เป็นแบบนี้จริงๆหรออย่างเงี้ยครับบางเรื่องทำมาจากชีวิตจริงอย่างเงี้ยอุ้ยมันเล่าถึงชีวิตคนเยอะมากๆแล้วผมก็เลยชอบอาชีพนี้อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ได้ยินแล้วแหละเขาก็อยากเรียนรู้ไปเรื่อยๆให้โอกาสพี่แจมด้วยนะคะโอเคขายให้เขาทำไมงงมากโอเคต่อไปคือ 1 minute challenge เป็น speed quiz ถามเร็วตอบเร็วมี6ข้อซึ่งทุกข้อเนี่ยจะเป็นคำว่าที่สุดเช่นอาจจะเป็นแบบตกระกำลำบากที่สุดแต่อันนี้ยังไม่ใช่นะอะไรประมาณนี้ให้นึกแล้วก็นึกอะไรได้ตอบเลยตอบเลยเนาะโอเค1 minute challenge ของแจมรัชตะจะเริ่มต้นณบัดนี้โชคดีที่สุดในปีนี้ค่ะได้เล่นคุณชายครับ1เพลงที่ชอบที่สุดในปีนี้ครับรักแท้ครับเซอร์ไพรส์ที่สุดในปีนี้ครับได้เล่นเป็น LGBTQ ครับแฟชั่นที่ชอบที่สุดในปีนี้ค่ะเกาหลีครับเหนื่อยที่สุดในปีนี้ถ่ายเรื่องคุณชายครับ ทักษะที่ได้เรียนรู้ใหม่ในปีนี้การเข้าสังคมครับnot surprise ทุกข้อเลย not surprise ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าเอาจริงๆคุณชายลากยาวมาตลอด8หรือ9เดือนคือทั้งปีอย่างที่ผมบอกมันอยู่กับเรื่องนี้เนาะอยู่กับละครเรื่องนี้ครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เราว่างอย่างเงี้ยเราก็ทำกันบ้านเราก็ดูแลตัวเองเพื่อละครเรื่องนี้คือมันอยู่แต่อย่างเงี้ยครับมันคือการทำงานจริงๆเลยครับกับอีกอันนึงคือทักษะการเข้าสังคมใช่ดูจะเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องใหญ่จริงครับมันช่วยเปลี่ยน mindset หลายๆอย่างของตัวเราเลยผมไม่เคยคิดว่าผมจะต้องไปนั่งคุยกับคนที่เขาปรับ mindset มนุษย์อ่ะจนผมต้องไปนั่งคุยว่าพี่ผมผิดจริงๆหรอพี่ผมทำมาตลอด20ปีผมไม่คิดว่าผมผิดผมไม่คิดว่าผมมีปัญหาเลยนะแต่พอไปนั่งฟังรายละเอียดทุกอย่างอ๋อใช่เราต้องปรับจริงๆเราต้องปรับเพื่ออยู่กับสังคมตรงนี้ให้ได้จริงๆโอเคแฟชั่นที่ชอบที่สุดในเกาหลีอยากเปลี่ยนลุคเรามาลุคแบบรุ่นพี่เวียแล้วครับเรามีไอดอลเป็นแบบพี่เวียพี่บอยปกรณ์รุ่นสมัยแบบก่อนๆเลยเข้มใช่เพราะว่าต่างจังหวัดดาราคนแรกที่เราตอนที่ผมอยู่อุดรที่ผมเห็นคือพี่บอยปกรณ์แล้วก็คนที่2คือพี่เวียสุกลวัฒน์เราก็เลยติดภาพแบบนั้นว่ามันเท่ดีเราก็เลยชอบไม่เคยใส่กางเกงผ้าใส่แต่กางเกงยีนไม่เคยใส่รองเท้าผ้าใบแนวเก่าๆอย่างเงี้ยไม่เคยใส่แต่บูทเสื้อรัดเล่นกล้ามซึ่งในสมัยนี้มันก็เราต้องปรับไปตามสมัยมันแหละเข้าใจเราก็อยากปรับไปแบบเจาะหูใส่ตังหูบ้างใส่แว่นบ้างใส่สร้อยบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าบางข้อเซอร์ไพรส์ไหมก็เราก็รู้สึกว่ามันก็มีบางมุมเหมือนกันเนาะที่เซอร์ไพรส์แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยเราตั้งแต่บทเรียน1เนาะเรื่องของการแสดงบทเรียนที่2เรื่องโอกาสก็คิดว่าแจมน่าจะเผยอะไรไปประมาณนึงแล้วแหละจากอันนี้เนาะไม่มีรายการไหนถามแบบนี้เลยครับรายการนี้เป็นรายการแรกที่ถามแบบแน่นๆแบบเนี้ยยังแน่นต่อก็คือช่วงครึ่งหลังของเราน้องเนยช่วงครึ่งแรกเหรอครับใช่ครึ่งแรกผ่านไปแล้วนี่คือครึ่งหลังของเราเพิ่งเริ่มครึ่งหลังของเราครึ่งหลังของเรามันคือพาร์ทของชีวิตและบทเรียนของชีวิตและอย่างแรกเลยคือพี่ผ่านการสัมภาษณ์เห็นของแจมมาตลอดคือการพูดถึงประเด็นเรื่องครอบครัวแต่พี่แค่รู้สึกว่าพี่ไม่อยากย้ำหรือไม่อยากจุดประเด็นเกี่ยวกับที่แจมสัมภาษณ์มาเนาะแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ตกค้างหรือติดค้างอยู่คือแจมบอกว่าชีวิตของแจมต้องแบกเนาะพี่ต้องใช้คำนี้นะแบกทั้งครอบครัวทั้งตัวเองรวมถึงอนาคตที่จะเกิดขึ้นต่อไปครับผมมันเคยมีแวบหนึ่งไหมหรือมันมีความรู้สึกนึกคิดนิดหนึ่งไหมว่าแบบทำไมชีวิตฉันถึงเป็นแบบนี้โทษในโชคชะตาตัวเองทำไมพระเจ้าต้องมาเล่นอะไรกับเราแบบนี้หรือแบบน้อยเนื้อต่ำใจบ้างไหมที่ชีวิตเราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดครับคิดเพราะว่าเวลาเราเห็นครอบครัวที่สมบูรณ์อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าเขาลำบากอ่ะเรากลับมาย้อนดูเราลำบากกว่าอีกนะเว้ยทำไมเราไม่เห็นมีแบบคุณบ้างเลยครับมันก็จะมีเป็นแว็บนึงขึ้นมาครับแต่พอย้อนกลับไปถ้าสมมุติว่าทุกอย่างมันดีไปหมดมันก็คงไม่มีแจมแบบเนี้ยมันก็คงเหมือนคนอื่นไปหมดอย่างเงี้ยปู่ก็คงสอนไปในทิศทางแบบคุณหนู
คุณหนูแบบให้แจมอยากทำอะไรแจมก็ทำแจมอยากซื้ออะไรแจมก็ซื้อแต่ด้วยแบบปู่เลี้ยงมาด้วยลำแข้งและฝ่ามือมันก็เลยทำให้เราแบบเราก็มีระเบียบมีวินัยของเราโตขึ้นมาเรารู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกก็ดีครับมันอีกอย่างนึงคือเราไม่เอาแต่ใจแบบไม่รู้นะแบบที่เราเห็นบางคนก็อาจจะเอาแต่ใจเนาะด้วยความว่าพ่อแม่ก็ตามใจไงครับแต่เราอ่ะเวลาเอาแต่ใจในบ้านก็จะโดนฟาดเลยทันทีใช่ครับคือคุณปู่ก็เลี้ยงมาโหดจริงๆครับก็พอย้อนกลับไปแบบนี้เราก็รู้สึกว่ามันก็หล่อหลอมให้เราเป็นคนแบบนี้ไงมันก็ดีนะแล้วหนึ่งสิ่งที่แจมได้เรียนรู้จากชีวิตของตัวเองในอดีตพี่ต้องใช้คำว่าในอดีตเนาะที่เป็นเรื่องของสถานภาพในบ้านเองก็ตามหรือว่าในครอบครัวเองก็ตามสิ่งที่แจมได้เรียนรู้คืออะไรอะครับต้องดิ้นรนครับชีวิตมันต้องดิ้นรนชีวิตมันต้องสู้จริงๆคำนี้มันใช้ได้เลยครับถ้าเราไม่สู้เราจมอยู่กับที่มันก็อยู่แค่นั้นนะครับมันไม่มีทางที่จะออกจากกรอบตรงนั้นได้ที่บ้านผมเป็นข้าราชการกันหมดเขาจะมองแค่เป็นข้าราชการไม่ใช่ข้าราชการไม่ดีนะครับข้าราชการดีแต่เราอะรู้สึกว่าเราอยากหลุดออกจากกรอบตรงที่เขาตีออกมาบ้างแล้วเราลองในสิ่งที่เราอยากทำลองดูบ้างมันมีอะไรดีๆอีกเยอะเรื่องธุรกิจอย่างเงี้ยที่บ้านผมจะกลัวเพราะไม่กล้าทำครับก็เข้าใจเนาะคือลงทุนสูงแหละแล้วก็มีความเสี่ยงมันมีความเสี่ยงเขาจะกลัวผมก็บอกแหละแม่มันก็กลัวได้แต่ว่าเราก็ต้องลองมันไม่ลองมันก็ไม่รู้แต่ถ้าลองแล้วมันจับทางถูกแล้วทุกอย่างมันไปมันก็จะไปโฟลว์ของมันคือมันไปเลยนะชีวิตเราจะเปลี่ยนไปอีกแบบนึงท่านก็เปิดใจเยอะขึ้นด้วยความว่าเราโตขึ้นเรามีเหตุผลมากขึ้นนะครับที่น่าจะเป็นบทเรียนชีวิตที่พี่ไปเจอนะครั้งน่าจะสำคัญเลยคือแจมพูดใน FM 106ครับแจมบอกว่านิยามผู้ชายที่ชื่อแจมเป็นคนกล้าแต่มีความเซนซิทีฟในตัวและกลัวความผิดหวังก็เลยอยากรู้ว่าความผิดหวังอะไรที่แจมรู้สึกกลัวมากที่สุดอะครับความผิดหวังจากครอบครัวไหมหรือความผิดหวังทำให้ย่าผิดหวังผมเวลาทำอะไรผิดพลาดหรือโดนด่าหรืออะไรเงี้ยแบบโดนดุจากเรื่องงานผมไม่กล้าเล่าให้เขาฟังผมกลัวเขาแบบก็ได้โอกาสแล้วทำไมแต่เขาคงไม่พูดหรอกเขาก็คงให้กำลังใจแต่เรารู้ว่าเขาจะเครียดอ่ะครับเราก็เลยแบบไม่อยากผิดหวังไม่อยากแบบมีให้ย่าต้องมาแบกรับอะไรของเราเงี้ยครับไม่อยากให้มาแบกรับความรู้สึกเราไม่อยากให้มาคิดด้วยว่าทำไมถึงไม่ได้แบบคนนั้นสักทีทำไมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เขาก็คงไม่พูดหรอกแต่เราก็รู้สึกไงก็เลยพยายามแบบถ้าเราผิดเราขอแก้คนเดียวสำเร็จแล้วเราก็ไปบอกเขาเลยก็รับไว้คนเดียวอ่ะรับไว้คนเดียวไปเลยแล้วก็ทำไม่สำเร็จแล้วก็ไปบอกเขาเพื่อไม่อยากให้เขาผิดหวังอีกมันมีหลายครั้งมากเลยเนี่ยพี่ที่ผมแบบจะสอบครูแล้วจะได้เป็นละแล้วก็ย่าก็ดีใจแล้วแหละย่าก็บอกจะได้เป็นแล้วจะได้เป็นข้าราชการแล้วสุดท้ายก็ไม่แม่จำไปทางนี้ดีกว่าตอนที่สอบได้ตำรวจก็ไม่แม่เดี๋ยวจะไปเรียนครูไปครูดีกว่ารู้สึกว่ามันดีกว่าเหมือนเขากำลังจะสุดแล้วอะแล้วก็ไม่สุดแล้วก็ไม่แต่พอมาทางสายนี้แล้วเรามาสุดเลยอะเขาดีใจแต่ตอนนั้นที่พี่ถามอีกคำถามนึงคือด้วยตัวของตอนนั้นที่มันเหมือนแบบยังไม่สุดสักทีมันมีความพี่เข้าใจเลยมันมีความโลเลเนาะมันมีความต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างคิดว่าการตัดสินใจของตัวเองครั้งเนี้ยในการที่จะมาเป็นนักแสดงเป็นการตัดสินใจที่ถูกไหมครับสำหรับชีวิตของแจมนะตอนนี้ถูกครับผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับทางนี้มากมันมีเวลาของตัวเองมันคือตอนที่เราไปฝึกสอนครูครับเราก็จะอยู่ในวันนึงก็ต้องทำงานเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้ใช่ไหมซึ่งผมว่าแบบนั้นไม่ใช่สไตล์ผมว่าสไตล์ผมต้องเป็นแบบนี้แหละถึงจะเลิกดึกเลิกค่ำแต่มันสนุกมันได้อยู่กับตัวละครมันได้ทำการบ้านที่มันท้าทายมากขึ้นมันเจออะไรที่มันชาเลนจ์ตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับสนุกแล้วตอนเนี้ยที่หนูพูดน้อยคือหนูอินอยู่เพราะว่าไม่ใช่ง่วงใช่ไหมไม่ง่วงหมายถึงว่าเราแค่รู้สึกว่าแบบไม่รู้เป็นคนเซนซิทีฟกับแบบว่าเขาเรียกอะไรคนเฒ่าคนแก่อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยแบบคุณยายเนยเองอะไรแต่ว่าคุณยายเสียไปแล้วเราก็เลยแบบเข้าใจเหมือนกันว่าเวลาที่เราไม่อยากทำให้เขาผิดหวังมันรู้สึกยังไงแล้วมันแบบสิ่งที่เราต้องเก็บไว้คือถามว่ามันก็คง
มีอึดอัดบ้างอยากบอกเขาบ้างแต่ว่าเรารู้ว่าบอกไปแล้วเขาจะเครียดแล้วพอเป็นแบบผู้สูงอายุด้วยเนาะบางทีเขาแบบตัดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะพูดยังไงเขาก็ยังมีความแบบยังไงเขาก็จะมีความเป็นห่วงเราที่บางทีมากกว่าเราห่วงตัวเองไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจก็เลยอินก็เลยเงียบนี่แหละหรือพี่ปะกินเนี่ยที่สิ่งหนึ่งที่พี่ชอบคือเรื่องของการตัดสินใจเนาะเรื่องของการตัดสินใจพี่รู้สึกว่าคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวประมาณนึงเลยในเรื่องของทางที่เวที่คุณเลือกแม้ว่าไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไงผมกล้าแลกพี่ผมกล้าแลกในนิสัยส่วนตัวผมสมมุติว่าผิดใจกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเคลียร์กันไม่ลงตัวแยกก็คือแยกมึงจบมึงจะ10 ปี20 ปีก็ช่างแยกพอคือผมกล้าที่จะตัดแบบนั้นได้แล้วผมก็มันก็ดีนะแต่สุดท้ายผมก็กลับไปคิดมากเหมือนเดิมแหละพี่ครับก็อย่างที่บอกว่าเซนซิทีฟใช่เรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งไม่ใช่คุณเป็นคนที่เซนซิทีฟแต่คุณมีกำแพงปิดไว้คุณปิดกั้นมันคือกลไกข้างในที่ผมก็ไม่รู้ตอนแรกแล้วผมก็ไปหาพี่คนที่ให้คำปรึกษาผมนี่แหละเขาก็มาไล่ดูชีวิตก็นี่แหละเขาบอกว่าคุณมีกำแพงก๊อกนึงที่แบบมันจะมาปิดตรงนี้อยู่พอจะร้องไห้เขาจะต้องให้ปิดแสดงว่าเป็นคนสวิตช์แบบออนออฟแบบตัวเองได้แบบคือแสดงว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ประมาณนึงนะมันปิดเป็นส่วนมากพี่หรอแล้วมันไม่ดีกับการแสดงครับหลังๆมาก็เลยต้องปล่อยรู้สึกปล่อยดูอันนี้อยากร้องไห้ปล่อยแต่ก่อนจะเป็นดูอันนี้ร้องไห้ร้องทำไมแบบมันก็ละครเราจะปิดโอ้ยดีใจจังเลยที่วันนี้ได้กระเทาะแก่นได้แบบรู้จักพี่แจมมากขึ้นจริงๆเพราะตอนที่เราสัมตอนที่ไปช่องวันเนาะเรารู้สึกว่าโอ้โหอยากคุยอีกจังเราอยากคุยกับคนนี้อีกด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องด้วยแล้วก็พี่แจมด้วยหรือการแบบทำการบ้านเนาะด้วยเวลาด้วยอะไรตอนนั้นมันแบบไม่ได้มีให้เราไม่ได้มีให้เรามากอะไรเงี้ยรอบนี้ก็เลยจัดเต็มจริงใช่นี่3ด้านครบแล้วนะทำงานการแสดงเนาะโอกาสที่เกิดขึ้นในชีวิตแล้วก็ชีวิตแบบจริงๆแบบเรียลแจมจริงๆก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยดีใจมากที่วันนี้ได้ทลายกำแพงแล้วกันบางส่วนที่แบบว่าเขาอาจจะยังไม่เคยเล่าหรือเล่าไปแล้วอาจจะมีแง่มุมเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแต่เรื่องโอกาสมันสำคัญนะครับเรามีโอกาสเรามีเวทีครับแต่ถ้าไม่มีพรแสวงมันก็จบครับมันก็จบอันนี้ได้มาจากพี่บอยทะกลเกียรติครับขึ้นโค้ดเลยจริงๆมันดีจริงๆครับเพราะว่าก็อย่างที่พี่แกบอกว่ามีโอกาสมีหมดทุกอย่างคุณหมดแต่ว่าคุณไม่แสวงคุณไม่มีพรแสวงที่จะเรียนรู้สิ่งที่คุณได้มาเลยสุดท้ายสิ่งที่คุณได้มามันก็หายไปแล้วผมเชื่อด้วยว่าใครที่มี3สิ่งเนี้ยชีวิตยังไงก็เจริญขึ้นครับโอ้ยจบสวยมันปิดรายการแต่ที่จริงแล้วยังไม่ปิดนะเลยยังเรายังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงคือ1 New Year Resolution คือปณิธานในปีหน้าสิ่งที่แจมหวังสิ่งที่แจมมีเป้าประสงค์สิ่งที่แจมตั้งใจว่าอยากจะทำให้สำเร็จปีหน้าแจมอยากจุดๆหรือปีหน้าแจมจุดๆซึ่งพี่ไปหามา3อย่างไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบปณิธานในปีหน้าหรือเปล่านะ1คืออยากทำบ้านให้ที่บ้านสวยๆจะเหมือนรู้ใจอันนี้อย่างแรกนะอย่างที่2คือคุณอยากเล่นแนวพีเรียดคุณได้บอกไปแล้วว่าแบบอยากแนวนักรบประมาณนั้นคือแบบบู๊จ๋าๆเลยกับอย่างที่3คืออยากเปิดโรงเรียนสอนดนตรีเป็นหมอดูหรือเปล่าครับเนี่ยทำกันบ้านเขามีแบบพูดไว้แบบหยอดแต่ละรายการไงแล้วก็ไปเก็บว่ามันมีบางอันที่เป็นเป้าหมายระยะใกล้กับอันนึงที่เป็นเป้าหมายระยะไกลระยะใกล้มีไหมครับกับเป้าหมายอยากทำบ้านนี่แหละครับเป้าหมายในปีหน้าเนาะก็คือทำบ้านอยากทำบ้านให้ย่าเราก็คุยกับย่าไว้แหละว่าแม่เนี่ยมันมาดีแล้วนะมันมีงานเข้าเยอะแล้วเยอะกว่าเดิมมากๆเลยอย่างเงี้ยถ้ารายได้ถึงระดับนึงแล้วอย่างเงี้ยแจมก็จะทำให้เลยแล้วย่าเขาอยากได้เขามักน้อยเขาอยากได้แค่หลังคาได้แค่ทาสีแต่ผมไม่แม่เราต้องทำโฉนดเราต้องทำใหม่หมดเลยข้างล่างเพราะมันเก่าแล้วมันจะ20 ปีแล้วเราเปลี่ยนเถอะข้างบนจากไม้มาเป็นปูนแม่อยู่สบายอยู่ดีๆแบบเหมือนอยู่กรุงเทพก็จะเป็นบ้านแบบบ้านปูนบ้านอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมันอยู่แล้วมันสวยแต่เขาก็ยังชอบไม้อยู่ดีเข้าใจนี่คือบ้านต่างจังหวัดค่ะนี่คือธรรมเนียมต่างจังหวัดเอาจริงๆแต่เราก็ไม่ขัดนะเราก็บอกเข้าใจเราก็จะแบบอธิบายให้เขาฟังแต่ว่าแม่แต่ว่าเป็นไม้ก็ได้แต่ว่าขอแบบพื้นอะไรให้มันดีกว่านี้แล้วก็โครงสร้างอะไรข้างล่างให้มันดีขึ้นเลยทำสิ่งที่มันดีที่สุดเขาพูดมาคำหนึ่งว่า
ของทุกอย่างที่ทำไว้วันนี้สุดท้ายมันก็เป็นของแจมอยู่ดีเขาไม่รู้จะอยู่กี่ปีแล้วอย่างเงี้ยเราได้ฟังอันนี้เราก็รู้สึกว่าเราช้าไม่ได้เข้าใจเราช้าไม่ได้แล้วโอเคนี่คือเป้าหมายอินนี่คือเป้าหมายระยะใกล้แล้วเป้าหมายระยะไกลล่ะในอนาคตหรืออะไรใดๆก็ตามแต่อยากทำธุรกิจครับอยากทำธุรกิจไม่เคยมีหัวธุรกิจมาเลยจนได้มาช่วงปีที่แล้วเนี่ยครับก็เห็นธุรกิจหลายๆอย่างเราก็รู้ว่าเราชอบอะไรตอนนี้คือที่ผมอยากทำก็คืออยากทำแบรนด์เสื้อของตัวเองเราอยากทำเป็นแบรนด์เสื้อฮาวายเป็นผ้าแบบที่เราชอบเป็นคนที่ใส่เสื้อผ้ายากพี่เข้าใจผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบอ่ะก็ใส่แต่ผมจะเห็นตัวเดิมใส่แต่ตัวเดิมเพราะผมมีตัวชอบอยู่ไม่กี่ตัวดังนั้นผมก็เลยอยากทำสิ่งที่ผมชอบแล้วก็อีกอันนึงคือเครื่องเงินเครื่องประดับหลังจากเจาะหูมันมีความคิดมาเลยว่าเฮ้ยมันสวยดีเราอยากทำเป็นสไตล์ของเราอย่างเงี้ยครับโอ้ยชอบใส่เครื่องเงินเหรอไปสายแฟชั่นหมดเลยเนาะใช่ตอนแรกกำลังจะถามเลยว่าแบบเล็งมองธุรกิจแนวไหนวะไปแฟชั่นไม่อยากไปแบบโรงเรียนเปิดสอนดนตรีหรอตอนนี้ยังครับยังรู้สึกไม่อยากขนาดนั้นถ้าใครอยากเรียนก็ติดต่อได้นี่มีเวลาเหรอคะพ่อคุณเอ้ยขนาดหยิบมาเล่นเองยังได้แค่เช็ดเลยพี่แจมแต่พ่อโทรมาเตือนตลอดนะครับบอกว่าจับบ้างนะจับบ้างนะเดี๋ยวมันจะลืมแค่ขอคิวมาวันนี้เอาจริงยังสู้รบปรบมือกับสิ่งที่คิวใจอื่นใดๆช่วงงานช่วงโปรโมทด้วยว่ากันไปโอเคนี่คือเต็มอิ่มยังเต็มอิ่มแล้วนี่คืออิ่มแล้วเหรออิ่มแล้วพอแล้วให้ปีหน้าเขามีซีรีส์หรือมีละครอะไรก็ไม่แน่อาจจะเรื่องอีกอันนึงความฝันเลยนะที่คิดไว้ในนอนฝันเฉยๆอยากไปแบบทั่วโลกทัวร์เที่ยวรอบโลกทัวร์ไม่ใช่เที่ยวครับทำงานด้วยครับWorld Tour คู่ของเขายังไงก็ได้ไปโอ้ยสาธุยังไงก็ได้ไปทะลุน่านน้ำกันไปเลยขายให้พี่แจมไม่ไหวแล้วนี่จะหลุดขายไปให้อีกแล้วแต่เอาจริงด้วยตัวของการแสดงของเขาทั้งคู่ขนาดเราดูแล้วน้องเนยสาววายตายอนาถนะบอกเลยไม่ต้องดูสาววายไหนไกลเลยหนูนี่แหละค่ะชันด้วยจ้ารู้สึกไหมว่ามันไม่ใช่โมเมนต์ที่มาจิ้นแต่มันคือแบบคนรู้สึกคนน่ะมันคือมวลมันคือเคมีบอกไม่ถูกมันนี่ดูเองก็เขินนะผมก็เขินเหมือนกันไหนๆจะเมาแล้วก็ขอนิดนึงแล้วกันไอฉากที่ปีนห้องไม่ได้คาดหวังที่ว่ามันจะแบบน่ารักหรือมันจะมีโมเมนต์เลยคือแค่รู้สึกว่าโอเคคนเป็นห่วงการปีนห้องขึ้นไปดูแต่พอดูแล้วแบบวันต่อมาพูดกับพี่ตั้มไม่ไหวพี่ตั้มหนูไม่ไหวหนูดูหลายรอบมากหนูแบบเนี่ยมันสีเลอะเสื้ออะไรไอ้บ้ามวนต้วนไปหมดไม่ไหวละในฐานะที่แชร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วโอเคเมื่อกี้นี้แจมก็ได้แชร์ทุกสิ่งทุกอย่างกับเราเลยเช่นเดียวกันโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มมากๆจริงๆอยากขอข้อนี้ได้ไหมเราอยากได้อะไรครับขอ1อย่างขอ1อย่างเป็นแบบไม่ใช่แบบทดสอบด้วยเราอยากเห็นไหนๆแบบว่าพี่แจมก็อยู่กับบทแบบจิวมานานมีโลกอีกใบนึงแล้ววันนี้อัญเชิญมาหน่อยได้ไหมคะอัญเชิญองค์จิวลงมาตรงนี้เลยให้แบบพูดถึงแล้วกันว่าพูดถึงคนที่ชื่อแจมแล้วกันที่เล่นเป็นตัวเองยากเลยทีเนี้ยตั้งทรงคิดหลายรอบแจมเขาก็เป็นคนดีครับเขาสู้ชีวิตมาเหมือนผมนี่แหละเขาอาจจะเจอโลกมาไม่รู้นะว่าในอดีตเขาเจออะไรมาแต่รู้สึกว่าเขาก็ทำมันได้ดีแล้วก็อยากให้เขาทำแบบนี้ต่อไปอีกผมเชื่อว่าเขาน่าจะใช้ชีวิตในสังคมนี้ได้อย่างมีความสุขต่อไปครับเอ็นซีนโอ้ยหนูลุ้นเข้าไปเลยหนูโอเคเหมือนจะร้องไห้เลยใช่หนูลุ้นมากเลยเมื่อกี้คือแบบจิวจะร้องไห้ให้แจมเลยคิดในใจว่าเอาแล้วทิชชู่อีกแล้วก็เนี่ยไม่มีนะไม่มีเรียกได้ว่าวันนี้เต็มวันนี้เต็มอิ่มจริงๆเลยทั้งการโค้ดคนลุกเลยหนูแบบบีบปากกาอยู่อย่างเงี้ยคือเมื่อกี้ปากกาจะหักแล้วนะนี่คือการแรปอัพชีวิตของแจมรัชตะตั้งแต่การทำงานจนไปถึงชีวิตในด้านอื่นๆที่หวังว่าคุณผู้ฟังเองน่าจะ
ชื่นชอบผู้ชายคนนี้ รู้ และ จั ตกหลุมรักผู้ชายคนนี้ไป พี่ เรื่อย อืม ๆและเราก็จะติดตามซีรีส์เอาจริงๆช่วงเวลาที่เราอัดอ่ะคุณชายยังไม่จบ เราอัด ใช่ ก็จะติดตาม ใช่ ไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายแล้วอ่ะบั้นปลายของชีวิตของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไง รวมถึงว่าผลงานในอนาคตเนาะ ของแจมรัชตะจะเป็นยังไง ขอบ บ้าง คุณมากนะครับ เอ ขอบคุณ อ ครับ มีอะไรก็นั่นแหละ อ่ะ หวังว่าจะได้คุยกันอีก ใช่ ครับผมยินดีครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับ อืม คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงนาทีนี้ อืม ยังมีอีกหลายๆคนที่จะมาคุยกับเรา ในช่วง แค สิ้ ม น เป ปี ญ อืม ในช่วงสิ้นปีของเราเกิดกับแคมเปญ Worldwide ปีนี้สอนให้ฉันรู้ว่าปี 2 แล้วนะจ๊ะเนาะกับการทบทวน 3 บทเรียนที่ผ่านมาบวกกับ 1 New Year Resolution เนาะในปีหน้าก็ฝากติดตามด้วยกับนักแสดงท่านอื่นๆนะครับสำหรับวันนี้พีดีพี่ตั้มและ โคโฮสน้องเนยครับ รวมถึงแจมรัชตะนะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ